celebration of the traditional Thai New Year is the time for family, warmth, and heartfelt smiles. รุดเหรอหรือเปล่าสัตว์วิเศษจากปากเขาตายมีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ลำตัวกำยำหน้าเกรงขาวเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีเพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทยในสงกรานต์ปีนี้รุ้งยังได้รับบทสำคัญในฐานะของนางสงกรานต์นามว่าทุ่งสาเทวีที่เสด็จมาในท่าสายญาติหลับตาอยู่เหนือหลังรถอย่างสง่างามเปรียบเสมือนการนำพาความศรัทธาความสุขความเจริญรุ่งเรืองโดยบินเข้าสู่ปีใหม่ไทยอย่างทรงพลังให้ประชาชนได้เริ่มต้นปีด้วยความอิ่มเอมใจและสมบูรณ์พูนสุข Ladies and gentlemen, this is Garuda. It's a mystical creature from the Himalayas. It looks like a serpent king with a human-like body, representing as the emblem of Thailand. In this Songkran festival, Garuda is the vehicle of Nang Songkran named Thung Satevi for bringing peace, happiness, and prosperity to all of you for Thai New Year. แสงสีทองที่เปล่งประกายจากวัดอรุณราชวรารามสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองความสง่างามของพระบาทอันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าที่อยู่อย่างผ่านกาลเวลาไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ยังเป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยที่ไม่มีใครเหมือน A golden dawn over Wat Arun symbolizes prosperity and elegance. This iconic pagoda by the Jamnagar River represents not only religious significance but also reflects the unique beauty of Thai architecture. หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนสะท้อนถึงพลังแห่งวัฒนธรรมไทยแสงสีที่เปลี่ยนฟากฟ้าเป็นดาวและพระจันทร์เปรียบเสมือนการแปลงกายของหนุมานจากการเป็นวีรบุรุษในวรรณคดีไทยสู่การเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และความกล้าหาญที่ไม่มีที่สิ้นสุดหนุมาน yawning as a star and moon embraces the power of Thai culture the light that changes the sky into stars and moons like Hanuman's transformation from being a hero in Thai literature to becoming a symbol of greatness and endless revelry. ยักษ์ตัวแทนแห่งวรรณคดีไทยที่เปรียบด้วยภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขามกลับกลายมาเป็นยักษ์ผู้แสนเป็นมิตรบนรถตุ๊กๆการพาหนะสุดคลาสสิกไฮไลท์หนึ่งของการมาเที่ยวเมืองไทยที่คนทั่วโลกรู้จักถ่ายทอดความสนุกสนานตามวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างมีชีวิตชีวา The giant, a powerful figure from Thai literature, appears in the friendly form on a tuk-tuk, one of Thailand's most iconic vehicles. It reflects the playful and vibrant spirit of Thai culture in a fun and approachable way. กางเกงช้างโดดเด่นด้วยลวดลายอันงดงามของช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองถูกนำมาถักทอเป็นลวดลายประสานความเป็นไทยสะท้อนถึง
It also reflects the Thai way of greeting with a respectful wine. This gesture is a beautiful symbol of Thai identity, expressing warmth, serenity, and charms that's truly unique and admired around the world. บอกให้โลกรู้ I love Thailand ดินแดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม เมืองไทยไม่ใช่แค่เมืองหนึ่งแต่เป็นบ้านที่ทุกคนฝันอยากมาเยือน และมาสัมผัสกับคำว่า Thailand Land of Smile ด้วยตัวเอง ความอบอุ่นมิตรภาพและความสุขที่สัมผัสได้จากทุกเมืองทุกแห่งในไทย เป็นเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมที่สามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา The Ministry of Tourism and Sports การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Tourism Authority of Thailand ในโอกาสที่รัฐบาลประกาศโครงการ Amazing Thailand Plan Tourism and Sport Year 2025 การแสดงสุดพิเศษที่ทุกท่านได้รับชมในค่ำคืนนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในโอกาสนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเป็นวันหนึ่งสำคัญในความภาคภูมิใจ และอยู่เบื้องหลังการแสดงสุดตระการตาส่วนหนึ่งของมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ในประเทศไทยครั้งนี้ เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่างานในครั้งนี้นะครับมหาสงกรานต์จะเป็นยิ่งเหล่าขวัญกับทั่วโลก ในการสร้างความประทับใจให้ชาวไทยพร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกโลกให้มาเยี่ยมชมและสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ร่วมกันถ่ายภาพและวิดีโอ การแสดงตัวแปลอักษรในครั้งนี้ก่อนโพสต์ลงโซเชียลของความร่วมมือในการเป็นแฮชแท็กของงานครับ นั่นก็คือเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์2568แฮชแท็กชื่องานครับมหาสงกรานต์ Over Festival 2025 พร้อมกันนั้นนะครับ Hashtag สงกรานต์เฟสติวัล Hashtag Thailand Festival Hashtag เทศกาลสงกรานต์และ Hashtag สนามหลวงครับ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโชว์ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, please join for the Drone Show for tonight. ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ